กินวัวตัวนะครับวันนี้จะมาอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติปากซอย35ตามรอยต้องมาชื่อร้านครัวทะเลอ่างศิลาเปล่าน่าจะใช่แหละถ้าขับรถมาก็จอดในซอย35ได้เลยข้างหลังครับจอดฟรีนะครับนี่ดูบรรยากาศดิคนเทียบเลยก็ถ้าไม่โทรมาก็มานั่งรอต่อคิวนะครับอยากบอกว่าอาหารราคาดีมากอยากบอกว่ากำเงินมาแบงค์เท่าไปเดี๋ยวมันจุกๆอ่ะจริงๆแบงค์ว่ามันจุกนะเราแต่รสชาติจะเป็นยังไงต้องลองกินดูครับดูปกติดูแต่เป็นตับๆแต่ต้องมากินเองจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากันเนี่ยเกือบจะครบแล้วที่สั่งไปวันนี้สั่งไป5อย่างนะเริ่มที่ปลาสามสหายจานแรกซิกเนเจอร์ราคา599ดูดิอันนี้ก็เป็นที่เจ้าของร้านแนะนำก็คือหอยเชลล์ผัดฉ่าแต่ขอลองชิมเลยเข้าถึงของสมุนไพรต่อไปก็เป็นเรียกว่ายำ3ไข่นะครับไม่เคยกินเหมือนกันเพิ่งเคยกินครั้งแรกก็มีไข่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยไข่ปูมีไข่ปูเหรอไข่ปลาริวกิวก็ไข่แมงดาหลักเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยอ่ะต่อไปก็จะเป็นอันนี้แกงส้มไข่ปลาเรือเซียวแม่ต้องกินกับข้าวเอาเหรอขอตักข้าวก่อนตักมาเยอะเกินข้าวไม่กินแต่ข้าวเดี๋ยวขอครั้งแรกขอชิมเพียวๆก่อนจัดจานไหมไข่หนึ่งกินกับยอดมะพร้าวไข่หนึ่งเนาะใช่ไข่หนึ่งต้องสั่งอ่ะเห็นเลยว่าทุกโต๊ะต้องมีเมนูอันเนี้ยขออนุญาตใช้มือนะครับนี่เป็นปลาคาราเมลดูเนื้อปลาเขานะเดี๋ยวขอชิมแบบเปล่าๆก่อนนี่ก็คือปลาคาราเมลทอดกระเทียมเลยส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มดูนะครับเข้ามากซีฟู้ดถือว่าโอเคเลยเพราะว่าไม่หวานเค็มหน่อยอันนี้ปลาอะไรไม่รู้น่าจะปลากระบอกปลาไซแดงเหรอระวังกลางมีกลางชิ้นเล็กๆต้องมีกล้ามด้วยจ้ะดูให้ดีเลยนะกลางเยอะมากปลากระบอกเหรอไม่รู้แต่ข้างๆยังมีอยู่เลยกินดีๆฝั่งนี้อร่อยปลาเนี้ยอร่อยส่วนปลาเนี้ยน่าจะว่าคือปลาทูหรือเปล่าเพราะว่าได้มา2ตัวป่ะปลาทูใช่ไหมปลาทูลังน่ากินนะอยากกินปลาทูลังปลาทูเดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งเป็นผัดกับ
บ้านในเต้เลยอะบ้านถ่ายต่อนะครับรอปลาหมึกก่อนมาแล้วหมึกไข่ผัดน้ำดำที่ไม่ต้องไปกินถึงเพชรบุรีนะครับ กินล่าสุดก็ที่เพชรบุรีร้านครัวบ้านต้นไม้เดี๋ยวเรากินแบบเปล่าๆนะครับรสชาติเป็นยังไงมันมีพลาสติกอะเอาของที่นี่ก่อนยากอะร้อนบอกเลยว่าต้องผ่านนะเป็นผัดน้ำดขอตัวจริงก่อนนะครับเอาเป็นว่ามาลองเองดีกว่าอร่อยไม่อร่อยต้องมาลองเองครับทุกคนสั่งอ่ะถ้ามาต้องมาตำรับหน้าถ้ามาตำอาจจะทำคลิปต่อไม่ทำแล้วก็ได้แต่มันเป็นเมนูปูที่เขาบอกว่าเด็ดแต่ว่าเด็ดแล้วกินไม่หมดขอตัวไปทานก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ถึงสร้างระยะทำนะอันนี้ก็ไม่มีคลิปตอนกินเพราะว่าเราใช้มือกินนะจะดูไม่สุภาพนิดหน่อยกินแบบบ้านๆตอนแรกมาแบบไม่หิวอ่ะกินไป2 คำรู้สึกว่าอร่อยต้องกินแบบปิดคลิปถ่ายปิดคลิปกินเลย ก็ร้านชื่อร้านอีกรอบหนึงครัวทะเลหลักพยาอยู่เฉลิมพระเกียรติร9อยู่ปากซอยเลยตรงซอย35ตรงหัวโค้งอ่ะใกล้ๆกับรถดีเด่นต้องลองมากินได้เนี่ยหมดเนี่ยให้ทานว่ากี่บาทหมดนี่ไม่ถึง1,880 บาทเท่านั้นนี่ไม่รวมโค้ก2 กระป๋อง3 กระป๋องนะกับน้ำแข็งก็เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้นะครับไปเจอกันใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับ